เป็นด้วยเหรอไอ้สัตว์ฟิล์ม History 101 ตอนตำนานการกลั่นแกล้งและแรงแค้นสุดอาฆาตAttack 13 วิญญาณเลขที่ 13 คือหนังสยองขวัญที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มนักเรียนหญิงกับทีมวอลเลย์บอลประจำโรงเรียนครับที่มีตัวละครกัปตันทีมวอลเลย์บอลเป็นตัวละครสุดแสบที่มีชื่อว่าบุษบาครับตัวละครซึ่งถูกเขียนขึ้นมาตามพล็อตดั้งเดิมให้เหี้ยมตั้งแต่สมัยเป็นคนยิ่งผลกรรมลงโทษให้กลายเป็นผียิ่งเหี้ยมยิ่งบูลลี่โหดหนักยิ่งกว่าเดิมครับและถึงแม้ว่าหนังเรื่อง Attack 13 หรือว่าวิญญาณเลขที่ 13 จะมาทางสยองขวัญเต็มสูบนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวหนังก็ยังมีการหยิบเอาประเด็นของการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนหรือว่าเรื่องราวของพฤติกรรมการบูลลี่มาเป็นประเด็นครับซึ่งแน่นอนว่ายิ่งตัวละครในเรื่องยิ่งโดนกดขี่ยิ่งโดนทำร้ายยิ่งโดนลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันยิ่งสั่งสมให้ความแค้นของพวกเธอน่าจะรอวันเอาคืนแล้วครับลือทิ้งแม่งให้หมดเนี่ยแหละเพราะจากประสบการณ์คนดูหนังอย่างพวกเราเนี่ยเรารู้ดีครับว่าเรื่องราวของตัวละครผู้ถูกกระทำจนวันหนึ่งประหลอดแตกแล้วก็แหกจนกลายเป็นหายนะมันคืออีกหนึ่งพล็อตคลาสสิกที่ดูกี่ทีก็สะใจครับดังนั้นวันนี้เราจะมาย้อนดูกันครับว่าเรื่องราวตัวละครที่ถูกกระทำแบบนี้แล้วสุดท้ายแรงแค้นนั้นก็ทำให้แกกลายเป็นผู้กระทำกลับเนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนครับเริ่มจากตัวอย่างตัวละครที่เข้าข่ายนี้นะครับที่เข้าขั้นตัวละครคลาสสิกไปแล้วนะครับมี3ตัวละครที่น่าสนใจครับเริ่มจากตัวละครตัวนี้เลยครับแคร์รีไวท์จากหนังเรื่องแคร์รีหนังเรื่องแครี่ถูกทำออกมาเป็น2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันปี 1976 และเวอร์ชันปี 2013 ครับโดยอย่างที่ทุกคนทราบเพราะว่าแครี่เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างขึ้นมาจากนิยายสุดคลาสสิกของสตีเฟนคิงครับตัวละครแครี่ไวท์เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีต้นเรื่องเธอเป็นเด็กสาวมัธยมขี้อายครับแล้วก็เป็นเป้าในการกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมโรงเรียนแล้วแครี่ไวท์โดนอะไรบ้างแครี่ไวท์ถูกรังแกตั้งแต่ในห้องอาบน้ำครับตอนที่เธอมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกโรงเรียนไม่ใช่เซฟโซนไม่พอนะครับที่บ้านของแครี่ก็ไม่ใช่เซฟโซนครับเพราะแม่ของเธอเป็นคนเคร่งศาสนาอย่างสุดโต่งและกักขังไม่ให้ลูกสาวใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปครับหนักสุดๆก็คงจะเป็นการที่เพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยวางแผนกันทั้งรุ่นร่วมกันกลั่นแกล้งเธอให้อับอายกลางงานโรงเรียนครับจนนำมาซึ่งฉากที่เป็นจุดพีคของหนังครับเมื่อแครี่ไวท์โดนเพื่อนๆวางกับดักสาดเลือดหมูลงมาเต็มตัวเธอครับระหว่างที่เธออยู่บนเวทีต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนและตรงนั้นนี่แหละครับที่กลายเป็นจุดสูงสุดของความอดทนของแครี่ไวท์ที่ทำให้เธอระเบิดพลังออกมาทำลายทั้งโรงเรียนครับอีกหนึ่งตัวละครที่คล้ายๆกับแครี่นะครับมาจากหนังอีกหนึ่งเรื่องครับ Firestarter ครับนั่นก็คือตัวละครชาลีแม็กกี้ชาลีแม็กกี้ก็เป็นตัวละครจากนิยายของสตีเฟนคิงครับโดยพื้นฐานเนี่ยตัวละครชาลีเองเธอเป็นเด็กที่มีพลังจิตครับและพลังจิตของเธอก็คือความสามารถในการจุดไฟได้ซึ่งไอความสามารถในการจุดไฟด้วยพลังจิตของชาลีเนี่ยเป็นเหมือนกับมรดกตกทอดที่ได้รับมาจากพ่อของเธอครับและด้วยการที่เธอเป็นเด็กสาวพลังจิตที่ควบคุมพลังไฟได้มันจึงทำให้ชาลีแม็กกี้กลายเป็นเป้าในการตามล่าของรัฐบาลและองค์กรลับครับที่ต้องการจะควบคุมพลังของเธอนำไปสู่การถูกล่อลวงและกักขังเพื่อใช้เธอเป็นอาวุธจุดระเบิดของชาลีแม็กกี้นะครับเกิดขึ้นตรงที่พ่อของเธอครับถูกทำร้ายจนเสียชีวิตครับและนั่นแหละครับมันจึงนำมาซึ่งความเศร้าความโกรธและความไม่ไหวอีกแล้วและทำให้เธอทำลายทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าด้วยพลังจิตของเธอครับตามมาด้วยอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจครับจากภาพยนตร์เกาหลีเรื่อง Be Devil สไปซ์เกาะคลั่งในปี 2010 ครับกับตัวละครคิมบ็อกนามตามท้อเรื่องเนี่ยคิมบ็อกนามเป็นหญิงสาวชาวชนบทธรรมดาครับเธออาศัยอยู่ในเกาะที่อยู่ห่างไกลจากชุมชนในเมืองมากๆครับสิ่งที่ไม่ธรรมดาและเกิดขึ้นกับคิมบ็อกนามกับการใช้ชีวิตอยู่ในเกาะนั้นก็คือเธอแทบจะเป็นผู้หญิงสาวคนเดียวในเกาะครับและเธอก็ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่อาศัยในเกาะร่วมกันหรือกระทั่งสามีของเธอเองครับซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวละครคิมบ็อกนามนอกจากจะพูดถึงเรื่องการกลั่นแกล้งกันแล้วนะครับยังเป็นการสะท้อนภาพและฉ
ฉายภาพของความสังคมชายเป็นใหญ่ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนครับจุดสูงสุดหรือว่าจุดพีคสุดของเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่เกิดเหตุกับลูกสาวของคิมบ็อกนามครับลูกสาวของเธอเนี่ยเป็นเพียงแค่เหตุผลเดียวที่เธอทนทุกอย่างที่จะอยู่บนเกาะนี้ครับและเมื่อเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอยอมทนถูกทำร้ายอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องมันจึงทำให้คิมบ็อกนามกลายเป็นปีศาจอย่างที่ไม่มีใครคาดฝันครับอีกสักหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะครับจากเกาหลีเช่นเดียวกันครับและเป็นซีรีส์ที่ผมว่าหลายคนได้ดูแน่นอนครับกับซีรีส์ The Glory กับเรื่องราวของมุนดงอึนตามท้องเรื่อง The Glory เนี่ยเขาเล่าว่ามุนดงอึนเป็นเด็กสาวยากจนนะครับฐานะทางบ้านไม่ดีครับแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยปฏิบัติตัวเรียบร้อยเงียบขรึมตั้งใจเรียนเพราะเธอฝันอยากจะเป็นสถาปนิกครับแต่ปัญหาคือมุนดงอึนโดนเมินเฉยจากสังคมรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสังคมที่โรงเรียนหรือว่าครอบครัวของเธอครับสิ่งที่มุนดงอึนโดนกระทำในสมัยที่เธอเรียนอยู่ในชั้นมัธยมเนี่ยหนักซะยิ่งกว่าการโดนกลั่นแกล้งครับกับเธอเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายสารพัดครับเพราะสมัยที่มุนดงอึนเรียนอยู่ในชั้นมัธยมเนี่ยเธอถูกแก๊งลูกคนรวยรุมทำร้ายครับใช้ทั้งเครื่องหนีบผมหล่นไปที่แขนตบตีทำร้ายร่างกายสารพัดไปจนถึงมีการถ่ายคลิปประจานครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือครูที่โรงเรียนก็ไม่ช่วยเมื่อมีการแจ้งความแม่ก็เอาเงินสินบนแลกกับการยอมแพ้คดีหนักที่สุดก็คือไอ้พวกที่กลั่นแกล้งเธอสมัยที่เป็นนักเรียนอยู่เนี่ยอย่าว่าแต่ไม่ยอมรับผิดเลยครับพวกมันจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปครับว่าเคยทำอะไรเอาไว้คนกระทำเนี่ยลืมแต่คนถูกกระทำไม่มีวันลืมครับตามเรื่องราวใน The Glory มุนดงอึนไม่เหมือนกับตัวละคร3ตัวละครก่อนหน้านี้นะครับที่ระเบิดแล้วก็ฆ่าทุกคนทันทีที่เกิดเรื่องครับแต่มุนดงอึนใช้เวลานับ10 ปีครับในการวางแผนล้างแค้นอย่างเยือกเย็นแล้วก็ไล่ทำลายชีวิตศัตรูทีละตัวโดยแทบจะไม่ต้องให้เลือดของพวกมันมาเปื้อนมือตัวเองเลยแม้แต่น้อยครับทั้งแคร์รีไวท์ชาลีแม็กกีคิมบ็อกนามมาจนถึงมุนดงอึนนะครับถือเป็นตัวอย่างของตัวละครที่ถูกกระทำครับแล้วณวันที่พวกเขาถูกกระทำจนถึงขีดสุดแล้วพวกเธอก็ทนไม่ไหวครับแล้วก็ปล่อยแรงแค้นเหล่านั้นออกมาเป็นการกระทำที่สาหัสเหลือเกินครับซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับชะตากรรมของตัวละครในลักษณะนี้นะครับความเป็นจริงแล้วมีต้นแบบตัวละครอยู่ตัวหนึ่งครับที่เป็นต้นแบบของตัวละครผู้ถูกกระทำและตัดสินใจล้างแค้นอย่างสาสมครับเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับ431 ปีก่อนคริสตกาลผลงานในการประพันธ์ของยูริพิดิส1 ใน 3นักเขียนบทละครโศกนาฏกรรมผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคกรีกโบราณครับและเรื่องราวที่เขาเขียนขึ้นมาก็คือเรื่องราวของตัวละครตำนานแห่งการกดขี่และการสู้กลับอย่างมีเดียครับตามเรื่องราวเนี่ยมีเดียคือเจ้าหญิงจากดินแดนป่าเถื่อนที่ชื่อว่าโคชีสนะครับเธอเป็นธิดาของกษัตริย์และเป็นผู้สืบทอดพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่จากบรรพบุรุษครับปัญหาเดียวที่เกิดขึ้นกับมีเดียก็คือเธอดันไปตกหลุมรักเจสันครับเจสันเนี่ยคือวีรบุรุษชาวกรีกที่ออกมาตามล่าขนแกะทองคำตามท้องเรื่องของเจสันกับขนแกะทองคำเนี่ยมีเดียใช้พลังและความรู้ของตัวเองครับในการช่วยเหลือให้เจสันสามารถพิชิตภารกิจได้สำเร็จแต่ความช่วยเหลือของมีเดียกลับต้องแลกมาด้วยการทรยศครอบครัวฆ่าน้องชายตัวเองและทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อติดตามชายที่ตัวเองรักอย่างเจสันมาอย่างกรีซครับและมีเดียก็ปฏิบัติตัวในฐานะภรรยาผู้ซื่อสัตย์และแม่ของลูก2 คนเธอมอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้กับสามีอย่างเจสันครับแต่โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเมื่อเจสันทรยศมีเดียครับหลังจากภารกิจในการตามหาขนแกะทองคำของเจสันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ทอดทิ้งมีเดียและลูกๆไปแต่งงานกับเจ้าหญิงที่มีชื่อว่าเจ้าหญิงกลอสครับการตัดสินใจของเจสันกับการไปแต่งงานกับเจ้าหญิงแห่งเมืองโครินเนี่ยไม่ใช่เป็นการกระทำเพียงแค่หักหลังเรื่องความรักนะครับแต่มันคือการทำลายชีวิตและสถานะของมีเดียครับเพราะว่าตามโครงสร้างในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันคือยุคสมัยที่ผู้หญิงต้องพึ่งพาสามีอย่างสิ้นเชิงครับการตัดสินใจสร้างครอบครัวใหม่ของเจสันณวันนั้นมันจึงทำให้สถานะของมีเดียกลายเป็นคนไร้บ้านกลายเป็นคนนอกไร้สิทธิ์ไร้เสียงและไม่มีที่ยืนในสังคมครับน้ำซ้ำนะครับเจสันยังดูหมิ่นด้อยค่ามีเดียด้วยถ้อยคำเจ็บปวดต่างๆนานาครับซ้ำร้ายกษัตริย์ครีออนแห่งเมืองโครินนะครับพ่อตาของเจสันนั่นแหละครับยังมีการสั่งเนรเทศเธอออกจากเมืองทันทีเพราะว่ากลัวพลังของมีเดียและมองว่าเธอเป็นภัยคุกคามครับ
ชะตากรรมของตัวละครอย่างมีเดียเนี่ยจึงกลายเป็นต้นตำรับของชะตากรรมตัวละครที่ถูกกดขี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากทั้งคนที่เธอรักจากอำนาจของรัฐและจากค่านิยมของสังคมชายเป็นใหญ่ครับการถูกหักหลังถูกดูหมิ่นถูกขับไล่จนไร้ทางออกทำให้มีเดียตกอยู่ในสภาพจิตใจบอบช้ำสิ้นหวังแล้วก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอย่างรุนแรงครับเธอไม่เหลือสิ่งยึดเหนี่ยวอีกต่อไปครับสภาพเจ็บปวดนี้เนี่ยทำให้จากหญิงที่เคยรักสามีความอ่อนโยนในจิตใจกลายเป็นบุคคลที่ถูกครอบงำไปด้วยความแค้นความเจ็บปวดแล้วก็อยากจะแก้แค้นให้สาสมที่สุดไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตามครับนั่นแหละครับมันจึงนำมาซึ่งการโต้กลับหรือการล้างแค้นของมีเดียที่ทั้งโหดร้ายและสะเทือนอารมณ์ครับมีเดียไม่ได้แค่แก้แค้นเจสันนะครับแต่ลงมือกับทุกสิ่งที่เจสันรักครับเธอส่งเครื่องบรรณาการอาบยาพิษครับไปให้กับเจ้าหญิงกรอสและกษัตริย์ครีออนโดยที่ทั้งคู่ไม่ทราบอะไรเลยครับซึ่งนั่นคือแผนในการสังหารเจ้าหญิงกรอสภรรยาของเจสันและพ่อตาของเจสันอย่างกษัตริย์ครีออนอย่างทุกข์ทรมานครับการสังหารเจ้าหญิงกรอสกับกษัตริย์ครีออนไม่ใช่จุดสูงสุดในการล้างแค้นนะครับจุดสูงสุดในการล้างแค้นเป้าหมายในการล้างแค้นของมีเดียอยู่ที่เจสันครับแต่มีเดียไม่ได้ล้างแค้นเจสันด้วยการสังหารเจสันหรือว่าทรมานเจสันครับมีเดียคิดอะไรที่มันสะเทือนใจกว่านั้นครับเธอตัดสินใจลงมือสังหารลูกชายของเธอเองครับตัวเธอเองเนี่ยมีลูกชายกับเจสัน2 คนถูกไหมครับซึ่งเจสันเองเนี่ยก็รักลูกทั้ง2 คนเป็นอย่างมากเธอจึงตัดสินใจว่าถ้าจะล้างแค้นเจสันให้สาสมที่สุดด้วยน้ำมือของเธอเองเนี่ยเธอต้องล้างแค้นไปที่สิ่งที่เจสันรักที่สุดนั่นก็คือลูกชายทั้ง2 คนของเจสันครับมีเดียจึงจัดการสังหารลูกชายของเธอเองซึ่งเป็นลูกของเจสันทั้ง2 คนด้วยมือของเธอเองครับซึ่งนั่นคือการตัดสินใจที่มีเดียคิดว่ามันคือการล้างแค้นที่สาสมมากๆกับสิ่งที่เธอเผชิญมาครับการโต้กลับของมีเดียนะครับมันไม่ใช่แค่การล้างแค้นส่วนตัวแต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงผลอันรุนแรงครับของการถูกกดขี่การถูกทำร้ายจิตใจที่มันสามารถเปลี่ยนให้คนคนหนึ่งที่อดีตเคยเป็นคนอ่อนโยนและใช้ชีวิตด้วยการยึดถือความรักเป็นหลักกลับกลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและยึดถือการล้างแค้นในการดำเนินชีวิตเป็นหลักครับตั้งแต่ตำนานของมีเดียนะครับเรื่องราวของแครี่เรื่องราวของชาลีแม็กกีใน Firestarter เรื่องราวของคิมบ็อกนามจาก B Devil หรือว่าเรื่องของมุนดงอึนใน The Glory ผมว่าชัดเจนครับว่ามันคือเรื่องราวของการโดนกลั่นแกล้งอย่างไม่เป็นธรรมและการจินตนาการถึงความแค้นที่สุดท้ายมันถูกเติมจนเต็มและสะท้อนกลับไปเป็นแรงกระทำต่อไปยังผู้กระทำซึ่งเรื่องราวของการล้างแค้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตลอดครับแต่เรื่องของการถูกกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์มาตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันไม่เคยห่างหายไปจากสังคมมนุษย์ครับตบปะจะได้จบมึงหลอกกูไปขายตัวเลยเหรอจะเล่นแบบนี้ใช่ปะ อย่างในหนังเรื่อง Attack 13 วิญญาณเลขที่ 13ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่เต็มไปด้วยปัญหาของการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนทั้งขู่รีดเงินทองทำร้ายร่างกายไปจนถึงการเหยียดหยามศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ครับใช่ครับคนโดนรังแกมันก็ต้องเต็มไปด้วยความแค้นพวกเธอเหล่านี้เนี่ยจะต้องอยากล้างแค้นบุษบามากๆเพียงแต่ปัญหาก็คือใน Attack 13 วิญญาณเลขที่ 13ไอตัวบูลลี่หรือว่าไอตัวผู้กระทำเนี่ยมันดันตายไปซะเองครับคนลงมือแกล้งคนอื่นไถเงินคนอื่นทำร้ายร่างกายคนอื่นทำไมสุดท้ายลงเอยด้วยการปลิดชีวิตตัวเองใครทำเธอหรือว่าเธอทำตัวเองทำไมเรื่องนี้คือปริศนาที่เราต้องไปตามหาใน Attack 13 วิญญาณเลขที่ 13ครับแต่หนึ่งสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วครับว่าตัวละครอย่างบุษบาเนี่ยที่ว่าตอนเป็นคนแล้วเนี่ยพอตายกลายเป็นผีจะซุปเปอร์ขนาดไหนนี่คือตำนานบทใหม่ของตำนานการบูลลี่ของจริงครับ Attack 13 วิญญาณเลขที่ 13